นับตั้งแต่การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันในปี 476 ไปจนถึงการสิ้นสุดของจักรวรรดิไบแซนไทน์ในปี 1453 สำหรับชาวยุโรปในช่วงเวลาเกือบ 1,000 ปีที่ผ่านมานั้นถือเป็นยุคกลางที่ความรุ่งเรืองในอาณาจักรต่างๆถดถอยลงทั้งความมั่งคั่งความร่ำรวยทางความคิดและปริมาณการค้าอย่างไรก็ตามในห้วงเวลาเดียวกันนั้นในดินแดนอื่นที่ไกลออกไปกลับมีชนชาติอื่นเติบโตอย่างแข็งแกร่งทั้งในด้านวัฒนธรรมมีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตะวันออกกลางและเอเชียอับดุลเททูบนำข้อมูลจากเว็บไซต์ World Atlas ที่รวบรวมเอา 10 เมืองโบราณในยุคกลางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมาฝากกันครับอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity Japan Ginkgo biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. เมืองกอร์โดบาเมืองทางใต้ของประเทศสเปนในปัจจุบันที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันก่อนที่จะมาเป็นเมืองหลวงของชาวมัวและกลายเป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรกาลิบรัฐอิสลามในบริเวณคาบสมุทรไอเบเรียตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 มีความเจริญก้าวหน้าทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมการศึกษาและการแพทย์ที่เป็นรองเพียงแค่กรุงคอนสแตนติโนเปิลที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางทางความรู้และเป็นบ้านเกิดของนักปรัชญาชาวมุสลิมหลายคนปัจจุบันสถาปัตยกรรมในเมืองนี้อย่างเมสกีดามหามัสยิดแห่งกอร์โดบาที่ถูกเปลี่ยนมาเป็นโบสถ์หลังชาวคริสเตียนเข้าครอบครองในปี 1492 ยังคงตั้งตระหง่านอวดความงดงามผสมผสานระหว่างศิลปะมุสลิมและคริสเตียนได้อย่างลงตัว 2. เมืองนิชาปูเมืองที่ปัจจุบันอยู่ในประเทศอิหร่านก่อตั้งมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 โดยราชวงศ์ซัสซานิดแห่งเปอร์เซียก่อนจะมาอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมุสลิมในศตวรรษที่ 7 และทำให้นิชาปูกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางสายไหมโบราณที่เชื่อมระหว่างเอเชียและยุโรปทั้งยังมีชื่อเสียงในด้านการผลิตสิ่งทอต่างๆทั้งผ้าไหมคุณภาพดีและผ้าฝ้ายสร้างความมั่งคั่งให้กับชาวเมืองนิชาปูยังถูกรุกรานจากชาวมองโกลและเผชิญกับภัยธรรมชาติจากแผ่นดินไหวหลายครั้งทำให้ชาวเมืองลดจำนวนลงและบ้านเมืองเสียหายอย่างหนัก 3. เมืองแบกแดดเมืองหลวงของประเทศอิรักในปัจจุบันที่มีความเป็นมาคล้ายกับนิชาปูในอิหร่านเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญที่เปรียบเสมือนอัญมณีล้ำค่าของโลกมุสลิมมาหลายร้อยปีแบกแดดสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 8 บริเวณใจกลางเมืองมีการวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบเป็นรูปวงกลมจนได้รับการขนานนามว่าเป็นราวซิตี้และนอกจากจะเป็นทางผ่านของเส้นทางสายไหมจากจีนไปยุโรปแล้วแบกแดดยังเป็นศูนย์กลางทางการเมืองการปกครองตลอดจนการศึกษาที่รวบรวมผลงานทางวิชาการจากกรีกเปอร์เซียและอินเดียมาแปลเป็นภาษาอาหรับน่าเสียดายที่ในปี 1258 เมืองแบกแดดถูกชาวมองโกทำลายลงเช่นเดียวกับนิชาปูระบบชนประทานเสียหายส่งผลต่อการบริโภคและการเกษตรหนังสือจำนวนมากจากห้องสมุดถูกนำมาโยนทิ้งลงแม่น้ำ 4. เมืองคอนสแตนติโนเปิลเมืองหลวงแห่งจักรวรรดิไบแซนไทน์หรือโรมันตะวันออกหลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกที่มีศูนย์กลางอยู่ในกรุงโรมในปี 476 คอนสแตนติโนเปิลได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญแทนด้วยทำเลที่ตั้งที่ได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ทั้งเป็นเมืองท่าและเป็นจุดตัดสำคัญที่เชื่อมระหว่าง2ทวีปและคาบสมุทรทั้งยังเป็นด่านประการสำคัญที่กลุ่มคริสเตียนใช้เป็นดินแดนกันชนป้องกันการรุกรานจากรัฐอิสลามมานานนับพันปีแต่ในที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ถูกจักรวรรดิออตโตมันเข้ายึดครองในปี 1456 และถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางประวัติศาสตร์โลกในการสิ้นสุดลงของจักรวรรดิไบแซนไทน์อันยิ่งใหญ่และเกิดการเริ่มต้นยุคใหม่ของกลุ่มมุสลิมในดินแดนนี้พัฒนาต่อเนื่องมาเป็นกรุงอิสตันบูลของประเทศตุรกีในปัจจุบัน 5. เมืองตันจาวูปัจจุบันอยู่ในรัฐทมินนาของอินเดียเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของราชวงศ์โจละซึ่งปกครองดินแดนทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย
และกินพื้นที่ลงไปถึงประเทศศรีลังกาเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ทรงอิทธิพลที่สุดในช่วงศตวรรษที่ 10 ถึง 13 เมืองตันจาวูเป็นที่ตั้งของศาสนสถานและปราสาทที่สำคัญในศาสนาฮินดูหลายแห่งซึ่งมีสถาปัตยกรรมสไตล์ดราวิเดียนสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางศิลปะและวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดบริหารดีสวาลาที่ประกอบไปด้วยวิมานหรืออาคารสูงรูปทรงคล้ายพีระมิดที่เกิดจากการสลักหินเกิดเป็นลวดลายที่สวยงามสลับซับซ้อนปราศจากการประดับตกแต่งด้วยสีสันใดๆซึ่งสถาปัตยกรรมเหล่านี้ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์แม้ราชวงศ์โจละได้ล่มสลายเรื่อยมาจนถึงยุคที่อินเดียต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ 6. เมืองกังไกโคนลาโจละปุรัมเมืองหลวงแห่งที่2ของราชวงศ์โจละถัดจากตันจาวูตั้งอยู่ห่างกันเพียงประมาณ70กิโลเมตรสร้างขึ้นโดยพระเจ้าราเชนทระที่ 1มหาราชนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่ครองราชย์ในปี 1014 ถึง 1044 ในรัชสมัยของพระองค์สามารถขยายดินแดนไปจนถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จรดชายฝั่งทะเลอันดามันสำหรับเมืองหลวงแห่งใหม่นี้สร้างขึ้นหลังทรงมีชัยชนะเหนือราชวงศ์ปาละที่ปกครองทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียโดยกังไกโคนดาโจละปุรัมถือเป็นเมืองสำคัญในยุคทองของราชวงศ์โจละเป็นที่ตั้งของพระราชวังหลวงเป็นศูนย์กลางทางการค้าและศิลปะที่ยังคงปรากฏสถาปัตยกรรมโบราณเป็นหลักฐานแห่งความยิ่งใหญ่ในอดีตมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดอรุณมีกูเปรูวิดายาอีกหนึ่งศาสนสถานในราชวงศ์โจละที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับพระศิวะและได้รับการยกย่องในความงดงามไม่แพ้วัดบริหารดีสวาลาในเมืองตันจาวู 7. เมืองไคโรเราอาจจะคุ้นเคยกับอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของอียิปต์โบราณมาตั้งแต่สมัยก่อนคริสตกาลแต่สำหรับในยุคกลางกรุงไคโรที่ปัจจุบันเป็นเมืองหลวงของประเทศอียิปต์ก็ได้เริ่มมีบทบาทมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 ก่อตั้งโดยกองกำลังทหารอิสลามเพื่อใช้เป็นเมืองสำหรับตั้งค่ายพักแรมก่อนจะกลายมาเป็นเมืองสำคัญในศตวรรษที่ 12 ในราชวงศ์อายูบิดที่ก่อตั้งโดยซอลาฮุดดีนรัฐบุรุษและผู้นำสูงสุดที่มีส่วนสำคัญในการทำให้กองทัพมุสลิมมีชัยชนะในสงครามครูเสดครั้งที่ 2 และ 3 โดยอาณาจักรของซาลาดินในเวลานั้นสามารถแผ่ขยายพื้นที่ออกไปอย่างกว้างขวางตั้งแต่อียิปต์ไปจนถึงประเทศซีเรียในปัจจุบันด้วยทำเลที่ตั้งริมฝั่งแม่น้ำไนล์และเป็นทางออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทำให้ไคโรกลายมาเป็นศูนย์กลางทางการค้าการปกครองและวิทยาการในเวลาต่อมา 8. เมืองเกียวโตเกียวโตเคยเป็นเมืองหลวงญี่ปุ่นมานานกว่า1,000 ปีนับตั้งแต่ปี 794 เป็นต้นมาเกียวโตเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองที่มีทั้งองค์จักรพรรดิและโชกุนปกครองประเทศจากที่นี่ทำให้เกียวโตมั่งคั่งไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกตั้งแต่ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานไปจนถึงอนุสรณ์สถานและโบราณวัตถุที่สะท้อนถึงความร่ำรวยทางวัฒนธรรมแม้ทำเลที่ตั้งของเกียวโตจะอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินแต่ก็มีเมืองท่าตามแนวชายฝั่งทะเลอื่นๆติดต่อค้าขายระหว่างกันสร้างให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจโดยมีเกียวโตเป็นจุดศูนย์รวมในการดึงดูดให้ผู้คนแรงงานเข้ามาทำงานให้กับบรรดาเหล่าขุนนางจวบจนกระทั่งปลายศตวรรษที่ 15 เริ่มเกิดสงครามกลางเมืองแข่งแย่งชิงอำนาจระหว่างตระกูลของผู้มีอำนาจที่ยืดเยื้อบานปลายนานกว่า100 ปีและเกิดการเปลี่ยนผ่านของคู่อำนาจมาสู่ยุคเอโดะและการเติบโตของหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่กลายมาเป็นกรุงโตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่นและเมืองใหญ่ระดับโลกในปัจจุบันทำให้เกียวโตกลายเป็นเพียงแค่อดีตเมืองหลวงไปอย่างเป็นทางการในปี 1868 9. เมืองอังกอร์หรือเมืองพระนครเมืองที่เคยเป็นหัวใจและศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งแห่งจักรวรรดิเขมรอยู่นานเกือบ600 ปีตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 ถึงศตวรรษที่ 15 รวมทั้งเป็นที่ตั้งของปราสาทนครวัดอันลือลั่นไปทั่วโลกซึ่งสร้างแล้วเสร็จในช่วงศตวรรษที่ 12 ตลอดจนศาสนสถานอันงดงามหลายแห่งก็ล้วนเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมในดินแดนนี้ได้เป็นอย่างดีโดยคาดกันว่าเมืองพระนครเคยมีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า 600,000 คนด้วยเพราะเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคนี้ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังจีนและอินเดียได้โดยสะดวกจวบจนศตวรรษที่ 16 นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเมืองพระนครต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติหลายระลอกทำให้ประชาชนต้องอพยพออกจากพื้นที่บ้านเมืองรวมทั้งปราสาทนครวัดถูกทิ้งร้างขาดการดูแล
จนกระทั่งในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 นักสำรวจชาวฝรั่งเศสได้เดินทางมาพบแล้วนำเรื่องราวไปเผยแพร่ปราสาทนครวัดและเมืองพระนครจึงค่อยกลับมาเป็นที่สนใจและได้รับการบูรณะขึ้นมาอีกครั้ง 10. เมืองฉางอันปัจจุบันก็คือเมืองซีอานในมณฑลซานซีของประเทศจีนเดิมชื่อฉางอันเป็นอดีตเมืองหลวงของจีนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนพื้นที่กว่า 80 ตารางกิโลเมตรและเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ต่างๆรวม 13 ราชวงศ์ด้วยกันในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดนั้นมีประชากรอาศัยอยู่รวมเกือบล้านคนฉางอันไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงอย่างต่อเนื่องหรือยาวนานเท่ากับลั่วหยางแต่ก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉินโดยเป็นที่ตั้งของสุสานจินซีฮ่องเต้และกองทัพดินเผาอันเลื่องชื่อทั้งยังเป็นเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมในประเทศจีนและสำหรับในยุคกลางคือในราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถังในช่วงปี 580-907 ฉางอันเป็นทั้งเมืองหลวงและศูนย์กลางการค้าที่เลื่องลือไปไกลถึงอาหรับเปอร์เซียอินเดียและยุโรปดึงดูดชาวจีนมากความสามารถจากทั่วประเทศให้เดินทางมาที่นี่ทำให้ฉางอันเป็นเมืองหลวงที่มีสีสันคลาคล่ำไปด้วยผู้คนและเสียงดนตรีในขณะที่ชาวต่างชาติก็พากันมาติดต่อค้าขายหมุนเวียนแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคึกคักไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาผ้าไหมเครื่องเทศสมุนไพรล้วนเป็นสินค้ายอดนิยมอีกหนึ่งสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ในยุคกลางที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันคือเจดีย์ห่านป่าใหญ่หรือต้าเยี่ยนทา7ชั้นสูง64เมตรอายุประมาณ 1,300 ปีที่ว่ากันว่าพระเจ้าถังเกาจงสร้างขึ้นตามคำขอของพระถังซัมจั๋งเพื่อเก็บรักษาพระไตรปิฎกเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาในขณะนั้นและการมีตัวตนอยู่จริงของคณะเดินทางไปอัญเชิญพระธรรมคำสอนมาจากชมพูทวีป